กับสวัสดีพี่น้องมากินย่ำน้ำกันพี่น้องนี่เนาะวันนี้เราจะกินย่ำนะพี่น้องยำรวมนะพี่น้องยำรวมทะเลพี่น้องแซ่บๆพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องจ๋าพี่น้องยั่วพี่น้องจ๋ายั่วนะครับยั่วจ้าแล้วก็มาพี่น้องแซ่บแซ่บห้างพี่น้องมากินน้ำกันครับผมไม่ผักนะแต่ที่เราไม่ผักหมูยอไม่อยากหมูยอปลาหมูยอยั่วอร่อยมากกับแห้งเนี่ยกุ้งกับกุ้งยับโดยด่วนเนี่ยแล้วที่ร้านมันมีขาดเนี่ยไม่ได้แวะคือแบบแต่เลยจะเสือครับจะเผ็ดนะอันนี้ปลาหมึกมากินน้ำกันพี่น้องมาเด้อทุกคนพี่น้องจ๋ายำเลิศแบบแห้งแบบผักจ้า
นน้ำกันนี่เนาะป้าน่ะอ่านทุกคนเด้อมากินน้ำกันพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆรัวๆเดี๋ยวร้านหลายพี่น้องก่อนร้อยนึงนะพี่น้องหลายแห้งกินแบบตื้มเลยเยอะมากคุ้มครับแบบเจ้าอย่างฝ่ายเป็นบ้ามันเยอะน่ามันถึงฝ่ายจ้าทางใดก็ฝากช่องพอนพาชาแนลนั้นได้ด้วยพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดซับสไครต์นะพี่น้องนะฝากกดแก้อย่าขาดโฆษณาได้พี่น้องเด้อเอาคลิปนี้กับพอยุติไปแค่นี้เด้อพี่น้องโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ